เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2465 โลกต้องตะลึงกับการค้นพบทางโบราณคดีครั้งยิ่งใหญ่ของโลกสุสานฟาโรห์ตูตันคามุนฟาโรห์องค์ที่ 12 แห่งราชวงศ์ที่ 18 ของอียิปต์โบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า 3,000 ปีในบริเวณหุบเขากษัตริย์ที่เมืองลักซอร์ประเทศอียิปต์ที่ในอดีตนั้นเคยเป็นที่ตั้งของเมืองทีฟส์เมืองหลวงของอียิปต์โบราณซึ่งนับเป็นสุสานราชวงศ์อียิปต์โบราณแห่งแรกที่ยังคงสภาพสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่และเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติล้ำค่ามากมายที่ช่วยให้นักโบราณคดีนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาและเรียนรู้ถึงเรื่องราวในยุคนั้นมากขึ้นอีกทั้งการค้นพบยังทำให้ฟาโรห์ตูตันคามุนกลายเป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์โบราณที่โด่งดังไปทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันตูตันคามุนได้ขึ้นเป็นฟาโรห์หรือพระมหากษัตริย์ปกครองอาณาจักรอียิปต์โบราณมาตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ประมาณ9หรือ10พรรษาระหว่างปี 1332 ถึง 1323 ก่อนคริสตกาลซึ่งยุวกษัตริย์พระองค์นี้ได้ฟื้นฟูวิถีดั้งเดิมของอียิปต์ด้วยการนำเทพเจ้าหลายองค์กลับมาบูชาและสร้างวิหารขึ้นใหม่แต่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์อย่างปริศนาในวัยเพียง19พรรษาและโดยการขึ้นครองราชย์อันแสนสั้นทำให้มีหลักฐานลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับพระองค์น้อยนิดและบางส่วนนั้นก็ได้สูญหายไปบ้างตามกาลเวลาแต่ศิลปะวัตถุทรัพย์สมบัติจำนวนมากและพระศพที่อยู่ภายในสุสานขนาดเล็กซึ่งรู้จักกันในนามสุสาน KV62 ได้กลายเป็นกุญแจสำคัญในการศึกษาชีวิตและยุคสมัยของฟาโรห์ตูตันคามุน1 ศตวรรษแห่งการค้นพบสุสานฟาโรห์ตูตันคามุนผ่านไปวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันได้เปิดเผยเงื่อนงำถึงพระชนชีพและยุคสมัยของพระองค์ในอดีตไว้อย่างไรบ้างมีคำตอบในคลิปนี้ครับในยุคที่ความท้าทายของชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งสมองของคุณยิ่งควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษด้วยคุณประโยชน์จากโอเมก้า 3 นอร์เวย์อัลตร้าแอสตาแซนทีนจาก Clarity น้ำมันปลาที่ผสานเข้ากับแอสตาแซนทีนซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าเริ่มสร้างสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพไปพร้อมกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulthai หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับปริศนาข้อใหญ่ที่ยังคงอยู่เรื่องที่นักประวัติศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ต้องการหาคำตอบมากที่สุดคือการสิ้นพระชนชีพของฟาโรห์ตูตันคามุนซึ่งข้อสันนิษฐานต่างๆมากมายเกิดขึ้นตั้งแต่โฮเวิร์ดคาร์เตอร์นักโบราณคดีชาวอังกฤษได้ค้นพบหลุมฝังศพของฟาโรห์ตูตันคามุนนักวิชาการบางคนคิดว่าพระองค์อาจจะถูกปรงพระชนหรืออาจเสียชีวิตจากโรคร้ายแรงต่างๆเช่นมาลาเรียบางก็ว่าหากดูจากกระดูกซี่โครงและกระดูกที่หายไปอาจเกิดจากอุบัติเหตุหรืออาจเกิดจากการตกจากม้าและยังมีอีกหลายคนแย้งว่าน่าจะเสียชีวิตจากการเป็นคนทุพพลภาพโดยชี้ไปที่หลักฐานจากการพบไม้เท้าในสุสานและน่าจะมีเท้าที่ผิดรูปซึ่งเป็นลักษณะของการเป็นโรคเท้าปุกข้อสันนิษฐานทั้งหมดก็สอดคล้องกับการวิเคราะห์ DNA ที่เผยว่าพ่อแม่ของพระองค์เป็นพี่น้องกันซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุของความผิดปกติทางร่างกายจากภาวะเลือดชิดและจากการศึกษาครั้งล่าสุดโดยใช้การเอ็กซเรย์ CT สแกนและการวิเคราะห์ DNA ก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ป่วยเป็นมาลาเรียหลายครั้งรวมถึงมีอาการป่วยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติทางพันธุกรรมนอกจากนี้ยังเกิดขาหักก่อนสิ้นพระชนอย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดนั้นก็ยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนแบบฟันธงว่าพระองค์เสียชีวิตได้อย่างไรนอกจากว่าไม่มีสัญญาณว่าเกิดจากการถูกลอบสังหารฟาโรห์ตูตันคามุนขึ้นปกครองบ้านเมืองด้วยพระชนชีพเพียง 9-10 พรรษาการบริหารบ้านเมืองจึงต้องตกอยู่กับวิเซียซึ่งเป็นตำแหน่งผู้ช่วยของฟาโรห์ในการดูแลและปกครองเมืองต่างๆในอียิปต์และการขึ้นครองราชย์ในรัชสมัยของพระองค์ในช่วงระยะเวลาสั้นๆราว 9 ปีก็สิ้นพระชนอย่างกระทันหันทำให้ไม่สามารถสร้างสุสานหลวงได้ทันวิเซียไอจึงได้สร้างสุสานเล็กๆแบบง่ายๆถวายราว 200 ปีต่อมาพบหลักฐานว่ามีการสร้างสุสานของรามเสสที่ 6 ทับสุสานของฟาโรห์ตูตันคามุนด้วยเพราะพระองค์ทรงครองราชย์ในระยะเวลาอันสั้นพระองค์จึงถูกลืมเลือนไปในเวลาไม่นานหลังสิ้นพระชนจึงไม่มีผู้ใดล่วงรู้หลักแหล่งของสุสานที่แท้จริงคนงานจึงนึกว่าเป็นสุสานของบุคคลธรรมดาฟังดูอาจจะดูเป็นฟาโรห์ที่โชคร้ายและน่าสงสารแต่นั่นคือความโชคดีที่ส่งผลให้มัมมี่ของฟาโรห์ตูตันคามุนและสุสานนั้นปลอดภัยถึงแม้ในช่วงแรกๆได้ถูกโจรบุกป
ล้นสมบัติออกไปขายได้บางส่วนถึง2 ครั้งก็ตามแต่ทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ยังคงอยู่ส่งผลให้มัมมี่ฟาโรห์ตูตันคามุนในโรงและสุสานแห่งนี้ทิ้งร่องรอยในอดีตไว้ให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาอย่างสมบูรณ์ที่สุดหนึ่งในการค้นพบสุสานของฟาโรห์ตูตันคามุนที่น่าทึ่งคือการพบปลอกคอดอกไม้ที่ยังหลงเหลืออยู่หลายพวงในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ในบริเวณหลุมเก็บของพิธีกรรมที่แยกจากห้องฝังพระศพหลักซึ่งจากการวิเคราะห์ของนักพฤกษศาสตร์ล่าสุดได้พบว่าปลอกคอประกอบไปด้วยดอกไม้หลายชนิดเช่นดอกบัวสีน้ำเงินดอกข้าวฟ่างป่าผลแมนเดรกและใบมะกอกโดยดอกบัวนั้นนับเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่เป็นพืชสำคัญที่แสดงถึงแนวคิดเรื่องของการฟื้นคืนชีพซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับพิธีศพของกษัตริย์และด้วยการที่ดอกไม้เหล่านี้มีช่วงเวลาออกดอกจำเพาะนักวิชาการจึงสามารถใช้เป็นเบาะแสเพื่อระบุช่วงเวลาของการฝังพระศพได้ซึ่งเมื่อศึกษาร่วมกับข้อมูลการทำมัมมี่ในอียิปต์โบราณที่ต้องใช้เวลาโดยเฉลี่ย70 วันนักวิจัยจึงสรุปได้ว่าฟาโรห์ตูตันคามุนน่าจะถูกฝังระหว่างกลางเดือนมีนาคมถึงปลายเดือนเมษายนซึ่งหมายความว่าพระองค์น่าจะสิ้นพระชนม์ในช่วงฤดูหนาวคือประมาณเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ดอกไม้ในปลอกคอที่พบจึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยไขปริศนาเรื่องช่วงเวลาการสิ้นพระชนม์ของฟาโรห์หนุ่มองค์นี้และยังเป็นสัญลักษณ์ที่บอกเล่าเรื่องราวของความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์โบราณอีกด้วยในการทำมัมมี่ของชาวอียิปต์โบราณหลังจากนำสมองและอวัยวะภายในออกแล้วก็จะปฏิบัติตามกรรมวิธีของการทำมัมมี่คนโดยทำให้ร่างกายแห้งจะทำให้ได้มัมมี่คงสภาพเดิมอยู่ได้หลายพันปีแต่ร่างกายจะมีลักษณะที่หดตัวและซูบผอมลงและด้วยความเชื่อว่าวิญญาณต้องกลับคืนสู่ร่างเพื่อดำรงอยู่ในปรโลกดังนั้นเพื่อให้วิญญาณสามารถจดจำร่างของตนได้ใบหน้าของมัมมี่จึงจะต้องดูเหมือนจริงมากที่สุดก่อนหน้านี้จึงมีการสันนิษฐานว่ามีการนำสารต่างๆเข้าไปใต้ผิวหนังบนใบหน้าของฟาโรห์ตูตันคามุนเพื่อให้ใบหน้าดูอิ่มเอิบแต่ทั้งนี้ผลการพิสูจน์ล่าสุดหลังจากมีการทำ CT สแกนมีการสันนิษฐานว่าศพของพระองค์ได้รับการทำศพอย่างรวดเร็วและไม่ได้ปราณีตมากนักเนื่องจากพระองค์เสียชีวิตอย่างกระทันหันดังนั้นการฉีดสารเพื่อให้ใบหน้าสมบูรณ์นั้นไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะตามหลักการแล้วการทำให้ใบหน้าดูสมบูรณ์เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ทักษะและระยะเวลาถึงแม้ว่าฟาโรห์ตูตันคามุนจะถูกบันทึกว่าไม่มีผู้สืบสกุลแต่การค้นพบในสุสานได้พบว่าพระองค์ไม่ได้นอนโดดเดี่ยวในหลุมศพตามลำพังมีการพบโลงศพขนาดเล็ก2 โลงในกล่องไม้ในคลังสมบัติของสุสานผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าโลงศพเหล่านี้มีทารกเพศหญิง2 คนคนหนึ่งอายุครรภ์ประมาณ 5-6 เดือนและอีกคนอายุครรภ์ประมาณ9 เดือนโดยเสียชีวิตจากการคลอดก่อนกำหนดซึ่งเป็นไปได้มากที่สุดว่าทั้งสองเป็นลูกสาวของฟาโรห์ตูตันคามุนกับพระมเหสีอังเคสเทนามุนซึ่งเป็นเครือญาติของพระองค์และจากการตรวจสอบมัมมี่ทารกก็พบว่ามีภาวะผิดปกติซึ่งก็น่าจะมาจากการแต่งงานภายในเครือญาติจึงทำให้เกิดภาวะเลือดชิดนั่นเองทั้งนี้การพบมัมมี่ทารกนับเป็นเรื่องยากชาวอียิปต์โบราณเคยทำมัมมี่เด็กบ้างแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องปกติการสูญเสียลูกๆจึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับฟาโรห์ตูตันคามุนพระองค์จึงต้องการให้ลูกๆได้อยู่กับพระองค์ในปรโลกการค้นพบหน้ากากที่อารามไปด้วยทองคำกระจกและอัญมณีที่ใช้ในพิธีฝังพระศพนอกจากจะทำให้พระพักตร์ของฟาโรห์ตูตันคามุนเป็นอมตะตามความเชื่อและคติชนของอียิปต์โบราณแล้วศิลปะวัตถุชิ้นเอกชิ้นนี้ยังได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังและเป็นที่จดจำในวัฒนธรรมสมัยใหม่ไม่ใช่แค่ในแง่ของโบราณคดีแต่ยังเป็นตัวแทนของอียิปต์โบราณที่ปรากฏในสื่อต่างๆตั้งแต่ภาพยนตร์ศิลปะเกมไปจนถึงแฟชั่นและการออกแบบในยุคปัจจุบันซึ่งหน้ากากทองคำถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจไม่ได้สร้างขึ้นสำหรับพระองค์โดยเฉพาะแต่อาจถูกสร้างขึ้นสำหรับราชินีเนเฟอร์ติติก่อนจะถูกนำมาปรับเปลี่ยนโดยจากการศึกษาของนักโบราณคดีพบว่าส่วนหนึ่งของหน้ากากโดยเฉพาะส่วนหูมีการเจาะซึ่งเป็นการออกแบบมาสำหรับผู้หญิงมากกว่าและจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายและการสแกนแบบ3 มิติของหน้ากากจากทีมนักวิชาการของพิพิธภัณฑ์อียิปต์ในกรุงไคโรเคยระบุว่าโครงสร้างและการตกแต่งบางส่วนของหน้ากากอาจมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับภาพลักษณ์ของฟาโรห์ตูตันคามุนที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันจึงอาจทำให้ต้องใช้วัตถุที่มีอยู่แล้วในการฝังพระศพในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณฟาโรห์ถือเป็นเทพเจ้าที่กลับคืนสู่โลกแห่งวิญญาณ
ดังนั้นการฝังกริดไว้กับมัมมี่จึงเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องและอำนาจจึงไม่แปลกที่ในหีบศพของฟาโรห์ตุตันคามุนเมื่อเปิดออกมาจะพบกริดประดับอยู่2 เล่มหนึ่งทำด้วยทองคำวางอยู่บริเวณท้องส่วนอีกเล่มวางอยู่ที่ต้นขาขวาของมัมมี่ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าเป็นการวางอาวุธสำหรับปกป้องฟาโรห์ในโลกหลังความตายแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือกริดเล่มนี้ทำจากเหล็กอุกกาบาตทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเคยตั้งข้อสังเกตมาก่อนหน้านี้แล้วว่ากริดเล่มนี้ทำจากเหล็กอุกกาบาตแต่ยังไม่มีการพิสูจน์เพื่อยืนยันอย่างแน่ชัดมาก่อนแต่ในปีพุทธศักราช 2559 ทีมนักวิจัยจากประเทศอิตาลีและอียิปต์ได้ใช้เทคนิคการวิเคราะห์ด้วยกระบวนการเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ซึ่งช่วยระบุธาตุที่ต่างกันด้วยสีเฉพาะตัวจากแสงเอ็กซเรย์ที่สะท้อนออกมาการวิเคราะห์ทำให้ได้พบว่าเนื้อกริดประกอบไปด้วยเหล็กประมาณ 88.1%นิกเกิล 10.8% และโคบอลต์อีก 0.6% ซึ่งสัดส่วนของนิกเกิลและโคบอลต์มีองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกับโลหะธาตุที่พบในเหล็กอุกกาบาตการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์พบความใกล้เคียงเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นอุกกาบาตที่ตกในบริเวณทะเลทรายตะวันตกของอียิปต์ซึ่งอยู่ห่างจากอเล็กซานเดรียประมาณ240กิโลเมตรจริงอยู่ที่สมัยนั้นเทคโนโลยีการหลอมเหล็กอาจยังไม่มีในอียิปต์โบราณแต่อย่างไรก็ตามมีหลักฐานว่าช่างฝีมือสามารถตีขึ้นรูปเหล็กจากอุกกาบาตซึ่งมีโครงสร้างที่แข็งแรงได้โดยไม่ต้องหลอมแต่ใช้วิธีโคลเวิร์กิ้งโดยจะตีขึ้นรูปบิดงอหรือเจรไนโลหะในขณะที่โลหะยังเย็นอยู่กริดจากอุกกาบาตเล่มนี้จึงเป็นหลักฐานว่าชาวอียิปต์โบราณให้คุณค่าวัสดุจากท้องฟ้าว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์และยังสะท้อนถึงความชำนาญของช่างโลหะอียิปต์โบราณอีกด้วยปัจจุบันโลกได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอียิปต์โบราณมามากกว่าศตวรรษที่ผ่านมาแต่ยังคงมีเรื่องราวอีกมากมายที่เรายังหาคำตอบไม่ได้การค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ค้นพบภายในสุสาน KV62 จึงยังคงดำเนินต่อไปพร้อมกับการพัฒนาของเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆซึ่งก็อาจจะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจในปัจจุบันและช่วยทำให้ฟาโรห์ตุตันคามุนผู้ซึ่งเคยเป็นฟาโรห์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักในยุคนั้นแต่กลับกลายเป็นที่สนใจระดับโลกจากการค้นพบสุสานของเขาจนได้รับการเปิดเผยเรื่องราวและไขปริศนาที่ซ่อนเร้นให้กระจ่างมากยิ่งขึ้น